งานนึงก็คืองานดอกไม้เพื่อพ่อมันออกมาเกินที่เราคาดหมายมากๆว่าเฮ้ยเราสามารถทำงานโดยที่ไม่ได้มีเงินเป็นตัวตั้งรู้จักเรามากที่สุดก็ตอนงานคุณชมพู่หลักหมื่นแล้วก็รับจัดงานให้แต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวพี่โจ้จัดดอกไม้ไม่เป็นนะครับคุณคำว่าแพงเนี่ยเขาวัดจากอะไรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการ Acure My The Wedding Planner ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับทีมตกแต่งดอกไม้อีกหนึ่งทีมนะครับผมเชื่อว่าทีมนี้เนี่ยคู่สาวหลายๆคนที่เตรียมตัวแต่งงานเนี่ยจะต้องเป็นท็อปลิสต์ในดวงใจแหละว่าถ้าแต่งงานและมีโอกาสจะต้องใช้ทีมนี้เป็นทีมตกแต่งในวันงานอย่างแน่นอนไปคุยกันเลยครับกับทีม Rainforest ครับตามเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่โจชัยวัฒน์สวัสดีครับพี่โจครับสวัสดีครับให้พี่โจแนะนำตัวนิดนึงโจชัยวัฒน์บรรจภักดีนะครับในวงการก็จะรู้จักในนามของโจ Rainforest ใช่ครับวันนี้เราจะมาคุยกับพี่โจ Rainforest กันนะครับว่ามีความคิดและไอเดียการทำงานยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมาเป็นนักจัดดอกไม้มือทองคิวแน่นมากขนาดนี้เนี่ยมีที่ไปยังไงครับจริงๆมันเป็นเรื่องจับพลัดจับผลูมาทำอาชีพนี้มากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีธุรกิจเป็นพ่อค้าคนกลางส่งดอกไม้ให้กับโรงแรมชอบดอกไม้มาตั้งแต่เด็กแล้วชอบปลูกดอกไม้ชอบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับดอกไม้อย่างเงี้ยชอบอะไรที่เป็นงานศิลปะชอบวาดภาพชอบดูเวลาเขาประกวดวาดภาพกันหรืออะไรเงี้ยชอบหรือว่าไปดูงานศิลปะต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแต่เวลาเรียนเนี่ยก็จะไม่เรียนด้านศิลปะเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดอกไม้เลยนี่เลยจะไปเรียนด้านบริหารธุรกิจมากกว่าเราไม่ได้เริ่มจากช่างดอกไม้แหละแต่ว่าก็มีขายดอกไม้แต่จริงๆแล้วมันเป็นอาชีพหลักไหมครับจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นทำอยู่วงการโรงแรมและการท่องเที่ยวมากกว่าก็เคยเป็นหัวหน้าทัวร์มาก่อนเคยเป็นสจ๊วตมาก่อนเป็นสจ๊วตนะครับเคยทำร้านอาหารเคยเป็นผู้ช่วยกุ๊กในร้านอาหารมาก่อนเด็กเสิร์ฟอะไรทำมาหมดละคือครบวงจรของวงการโรงแรมและการท่องเที่ยวทีนี้อาชีพซื้อขายดอกไม้เนี่ยก็เห็นเพื่อนทำอยู่พอดีก็เลยลองทำดูเพราะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเห็นเพื่อนทำได้เราลองทำดูก็วิ่งเสนอราคาโรงแรมพอมีออเดอร์มาเราก็วิ่งไปปักคลองตลาดซื้อดอกไม้ส่งโรงแรมแล้วพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็มีเพื่อนจะแต่งงานก็หาคนที่จัดดอกไม้ให้เราซัพพอร์ตดอกไม้แต่เราจัดดอกพี่โจ้จัดดอกไม้ไม่เป็นนะครับคุณเดี๋ยวตอนนี้จัดดอกไม้เป็นหรือยังคือจัดเป็นแต่แบบไม่ได้จัดเก่งขนาดที่มืออาชีพเขาจัดกันเพราะฉะนั้นงานแรกๆเนี่ยที่จัดเนี่ยเอาเข้าจริงๆเราก็จะตอนนั้นผมเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยวก็จะมีลูกศิษย์ที่เขาพอจัดดอกไม้เก่งกว่าผมผมก็จะคิดชนิดของดอกไม้แล้วให้เด็กคนนี้เขาจัดให้ตามสิ่งที่ผมอยากได้ครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มจัดงานให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยที่จะแต่งงานเราก็จะไปจัดงานให้เขาแล้วก็ยุคนั้นน่ะด้วยความที่เราก็ไม่รู้จักช่างดอกไม้คนไหนเลยการออกแบบก็เลยจะเป็นการออกแบบโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีช่างดอกไม้ทำงานให้นั่นแปลว่างานแรกๆเนี่ยถ้าพี่ออกแบบมาแล้วช่างดอกไม้ทำได้จริงๆไหมก็คือช่างดอกไม้เขาจะทำแค่แจกันดอกไม้หรืออะไรพวกนั้นแต่ถ้างานที่สร้างซิกเนเจอร์ให้เลยก็คือการปักวอลก็คือเอาดอกไม้เนี่ยไปปักที่ผนังเนี่ยให้มันเป็นรูปภาพอันนั้นคืองานสมัยแรกๆที่ทำให้คนเริ่มรู้จักโจ้ Rainforest ครับพอเราทำงานแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ช่างเยอะแต่เราใช้แม่บ้านใช้ทหารใช้เด็กขายประกันเนี่ยมานั่งช่วยงานนั่นคือจุดเริ่มต้นอันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะปัจจุบันไม่ใช่นะผมเองต้องบอกว่ารู้จักพี่โจมานานพอสมควรแล้วก็ในความทรงจำเนี่ยก็คือพี่โจเข้ามาไม่นานพี่โจก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักเลยช่วงแรกๆเป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้นช่วงแรกอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนที่ผมจัดงานให้คนแรกๆเนี่ยเขาเป็นนักเขียนด้วยพอเขา
แต่งงานจัดงานเสร็จเขาก็เอาภาพเนี่ยไปลงโพสต์ในเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการแต่งงานมันก็เลยเกิดกระแสไวรัลในช่วงนั้นที่แชร์รูปแชร์ผลงานมีคนหลังไมค์มาถามว่าใครเป็นคนจัดดอกไม้แล้วพอเราเริ่มได้โอกาสปุ๊บผมก็จะเป็นประเภทที่ทำงานหนึ่งเสร็จแล้วจะไม่ทำซ้ำจะออกแบบใหม่จะทำอะไรใหม่เพื่อไม่ให้มันเกิดภาพซ้ำของผลงานมันเลยทำให้เราเนี่ยมาเร็วแบบก้าวกระโดดในยุคแรกเพราะว่าสมัยก่อนเราไปงานแต่งเราก็จะเห็นแต่เอาต้นกกเนี่ยมาวางเป็นแผงมีดอกไม้เป็นราวบนตั้งแต่ยุคนั้นคือตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่งานก็คือเป็นยุคขม่านอ่ะไอสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับคนที่เห็นในยุคนั้นใช่ที่ผมทราบมาเห็นพี่โจ้เขียนบล็อกไว้ว่าแรกๆเนี่ยขาดทุนเยอะมากอย่างที่บอกแหละว่าตอนนั้นมันทำเพราะว่าทำเพราะชอบเพราะฉะนั้นเอาจริงๆขาดทุนตั้งแต่งานแรกที่ทำให้กับเพื่อนเลยเพื่อนให้เงินมา 50,000 ครับเราทำไป 60,000 ครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินอะไรพนักงานกินเงินเดือนเหมือนกันแต่ว่าเอาอยากทำอ่ะแล้วพอทำไปช่วงแรกมันก็สนองนิดแหละเพราะว่าทำแล้วมันได้กระแสการตอบรับที่ดีแต่พอมาดูจัดไป 30-40 งานขาดทุนไปเป็นล้านเหมือนกันเพราะเหมือนกับน้องที่ทำบัญชีดอกไม้เขาก็จะส่งบัญชีตามหลังมานี่พอเห็นตัวเลขก็ทำไปทั้งเดือนไม่ได้กำไรแล้วยังขาดทุนอีกแต่ลูกค้าที่รับไว้ในอนาคตเราก็รับไว้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าการคำนวณต้นทุนให้มันสอดคล้องกับคุณภาพงานเนี่ยมันต้องเท่าไหร่เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนตรงนั้นมาเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ราคาโหดอยู่สมควรนะพี่นะเป็นล้านแล้วอันนี้คือความเป็นมืออาชีพนะครับเพื่อนๆจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการดูแลคู่บ่าวสาวเนี่ยมันไม่ใช่แค่รับเงินเข้ามาแล้วทำงานจบแต่ว่ามันต้องดูแลเขาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันสุดท้ายซึ่งผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่คือช่วงนั้นอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของการสนองนิดตัวเองด้วยคือเราเจออาชีพโดยที่ไม่ได้รู้ตัวมาก่อนว่าอยู่ๆจะกระโดดเข้ามาในอาชีพเวดดิ้งแล้วพอมันทำตอนนั้นมันก็มันมือมันสนุกเราก็อยากทำให้งานทุกงานของเราเนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญถึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะค่อนข้างใส่อะไรได้ใส่เข้าไปเพื่อให้งานเรามันได้ภาพออกมาครับผมผลงานที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักแบบว่าไวรัลจริงๆเป็นงานไหนคือจริงๆถ้าในวงการเวดดิ้งอ่ะเราจะค่อยๆเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่งานแรกๆละใช่แต่คนที่อยู่นอกวงการหรือคนที่ไม่ได้แต่งงานเนี่ยรู้จักเรามากที่สุดก็ตอนงานคุณชมพู่เพราะคุณชมพู่เป็นดาราเนาะใช่ครับก็จะเห็นงานผมจำได้จะเป็นงานขาวๆเขียวๆใช่ครับเป็นงานที่มีกวาง2ตัว4ตัวยืนอยู่หน้าแบ็กดรอปเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าเห็นงานมีกวาง2ตัว4ตัวอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาจากที่นี่เลยมันก็จะเป็นอินสปิเรชันมาจากงานของคุณชมพู่ครับผมนั่นคืองานที่ทำให้พี่โจ้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศจริงๆครับแล้วงานที่พี่โจ้ภูมิใจที่สุดจริงๆงานที่ภูมิใจที่สุดมันกลับไม่ใช่งานแต่งงานดันไปเป็นงานอีกงานนึงก็คืองานดอกไม้เพื่อพ่อของในหลวงรัชกาลที่ 9ของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่จัดที่ปักคลองใช่ครับเพราะว่างานนี้เอาเข้าจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยบริหารจัดการมาความท้าทายมันไม่ได้อยู่ที่เราได้จัดงานใหญ่เราจะต้องจัดงานใหญ่กับคน7,000 คนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเราต้องดีลกับทีมงานที่เราไม่เคยดีลกันมาก่อนซึ่งมันออกมาเกินที่เราคาดหมายมากๆว่าเฮ้ยเราสามารถทำงานโดยที่ไม่ได้มีเงินเป็นตัวตั้งดอกไม้ที่ได้มาเป็นดอกไม้บริจาคจากแม่ค้าปักคลองทั้งหมดหรือว่าแรงงานที่มาช่วยงานเนี่ยไม่มีใครคิดค่าแรงทุกคนมาช่วยเอาเป็นว่าคนอยากมาช่วยทำเพื่อพ่อเนาะจนเกินความต้องการจนเราต้องเบรกจำนวนจิตอาสาที่อยากจะเข้ามาช่วยจัดดอกไม้อยากเข้ามาร้อยดอกไม้หรือมาเก็บขยะอะไรต่างๆนานาแล้วคนที่มาดูงานเนี่ยมันหลัก2 ล้านซึ่งงานดอกไม้1 งานของเรามีคนมาชม2 ล้านเนี่ยคือสุดยอดที่สุดแล้วนะใช่ครับมันเป็นเรื่องที่วันนี้เงินก็ซื้อตรงนี้ไม่ได้ใครก็ไม่สามารถมาหาประสบการณ์แบบนี้ได้อีกแล้วคือมันยากมากที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคตแต่จริงๆแล้วพี่โจ้ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นนักจัดดอกไม้ที่คิวแน่นมากๆอยู่แล้วเนี่ยยังมีเวลาไปทำอย่างอื่นอีกนะพี่ผมเห็นพี่ทำชาแนลอันนี้มีชาแนลของพี่โจ้ชื่อรักดอกชาแนลพี่โจ้ต้องการจะสื่อสารอะไรกับแฟนๆพี่โจ้หรือว่าคนที่ติดตามครับจะบอกว่าต้องการจะขายผลงานมันก็ไม่ใช่นะก็ไม่ใช่คือรักดอกที่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเหมือนกันลึกๆส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบดอกไม้เวลาจะไปเที่ยวบอกอยากไปดูทุ่งดอกไม้ที่นู่นที่นี่เนี่ยเอาผ่านมาหลายปีอ่ะเราจะชวนใครไปเที่ยวทุ่งดอกไม้เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอินก็เลยบอกว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยก็ทำรายการมันเลยแล้วกันคือไปในที่ที่เราอยากจะไปอยากไปดูพอทำไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวบางคนเนี่ยไลน์เข้ามาบอกว่าอยากให้ผมไปจัดงานให้มากอันนี้จำได้ว่าเป็นเมสเสจมาจากพนมเปญแต่ว่าไม่ได้มีเงินคือฉัน
นไม่ได้เป็นคนรวย แต่แค่อยากจะมาบอกว่า ชอบผลงาน อืม ซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่าไอ้เราก็ไม่สามารถไปตอบโจทย์คนที่อยากให้เราจัดได้หมดหรอก ครับ แต่ถ้าเราอยากจะสอนเขาเราน่าจะใช้รายการในการสอนได้ อ๋อ เพราะฉะนั้นจริง ๆ รักดอกเนี่ยมันเกิดจากหลายส่วน ครับ ส่วนแรกก็คือเราอยากเที่ยวแหละ พอเที่ยวไปแล้วปุ๊บทริปแค่ดอกไม้เนี่ยมันไม่พอเราไปเจออะไรอย่างเช่นไปบาหลีไปเจอดอกไม้ที่ถูก ครับ เราก็อยากทำอินสตอเลชัน ครับ เราก็เลยมีความคิดว่าอินสตอเลชันก็ดีนะงั้นกลับมาทำอินสตอเลชันที่เมืองไทย ว้าว พอทำอินสตอเลชันที่เมืองไทยแบบมันก็สนองนี้ตัวเองอีกแล้วอะมัน ครับ มันไม่พอ ครับ ล่าสุดก็เลยจัดกับร้านกาแฟเอาดอกกุหลาบจากฟาร์มกุหลาบที่เขาเพาะพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ย ครับ มาโชว์ในร้านกาแฟ อย่างน้อยอันเนี้ยคนได้เข้ามาเสพงานเรามากขึ้นแทนที่จะทำครั้งเดียวแล้วทิ้งแล้วก็มีแต่เราที่ได้เห็นมันแล้วก็ถ่ายรูปกับมัน ครับ ในส่วนของรายการเนี่ยมันก็ช่วยสอนคนที่อยากจัดดอกไม้เป็นด้วยว่า อืม คุณสามารถเรียนรู้การจัดดอกไม้แบบง่ายๆ ใช่ หรือถ้าวันหนึ่งคุณอยากมีงานแต่งแบบง่าย ครับ ๆ โดยที่ยังมีสไตล์อยู่ คุณก็สามารถดูจากรายการนี้ ใช่ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่อยาก DIY หรืออยากได้มีความรู้เพิ่มเติมเรื่องการจัดดอกไม้นะผมว่าดูช่องนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนลองแวะเข้าไปชมดู ครับ เนาะ หรือ แล้วอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยมีเงินเท่าไหร่ถึงพี่โจจะไปทำดอกไม้ให้ได้ เอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าในเมืองไทยเนี่ย ครับ หลักหมื่นแล้วก็รับจัดงานให้ แต่อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวพี่หลักหมื่น ใช่ครับ แสดงว่าสิ่งที่ผมได้ยินมาไม่จริง บอกว่าเรนฟอเรสแพง คำว่าแพงเนี่ย อืม เขาวัดจากอะไร ครั มา บ กกว่า ครับ เอาเข้าจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ถ้าวันนั้นไม่มีงาน ถ้าลูกน้องออกไปทำงานได้ ครับ แล้วเขาได้รายได้จากการไปจัดงานเล็กงานใหญ่เรารับหมด ครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดูคิว อ่า แล้วก็อันที่สองก็คือความคาดหวังของลูกค้า ครับผม คือถามว่าคุณเห็นงานอลังการน่ะมันก็ อ่า ตามราคาแหละ แต่ถ้า ถูก สมมติว่า ใช่ คุณมีงบประมาณหลักหมื่น แล้วอยากได้งานแบบประมาณเป็น หลัก แสนเป็นล้าน ล้าน อย่างเงี้ย ก็ยาก คือผม นะ ก็ทำไม่ได้ อ่า ผมบอกว่าผมรับได้ทุกราคา อ่า แล้วผมก็มีมาตรฐานของผมว่าผมก็ต้องใช้ดอกไม้เกรดนี้ คุณ ครับ จะใช้ดอกไม้สดเป็นดอกไม้ผ้าผสมกันได้หมด แต่ผมก็จะพยายามทำเงินของลูกค้าเนี่ย ครับ ให้มันคุ้มค่ากับตัวเงินเขามากที่สุด บริษัทถึงมีหลายแบรนด์ จุดประสงค์ของการแบ่งแบรนด์ก็คือหนึ่งในเรื่องของความกลัวราคาลูกค้า เพราะว่าบางทีเราไปบอกลูกค้าว่าเราไม่แพงอ่ะคือลูกค้าไม่เชื่อหรอก เราต้องเปิดราคาให้เห็นเลยว่าเฮ้ยผมมีแพ็กเกจแบบนี้นะราคาเท่านี้นะ ใช่ ทีมงานของผม ครับ ทีมงานเดียวกันนะ ครับทุกแบรนด์อยู่ใต้การกำกับดูแลของพี่โจอยู่แล้ว ใช่ครับ ทุกแบรนด์ก็จะผ่านตาพี่โจเป็นคนอนุมัติดูแลทั้ ใช่ งหมด ครับผม นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ มีด้านดูช่วงหลังๆ ครั ผ บ มเห็นโพสต์ของพี่โจบล็อกของพี่โจเรื่อง ครับ เกี่ยวกับการช่วยกันดูแลโลกรักโลก ครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันค่อนข้างขัดแย้งกับคนอาชีพแบบนี้นะ ครับ เพราะว่าเพื่อนๆที่เป็นคู่บ่าวสาวอาจจะไม่เคยรู้จริงๆว่าเมื่อเสร็จงานแต่งงานหนึ่งงานเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้นมันถูกทำลายภายใน1ชั่วโมง2ชั่วโมงซึ่งมันมหาศาลมากเป็นภาพที่คู่บ่าวสาวไม่เคยเจอแน่นอน ผมบอกเลยว่ามันยังขัด จ แย้งกับ ริง ตัวเรา ๆ อยู่ จริง นะ ๆ แล้วเนี่ยสมัยเรียนหนังสือผมเรียนวิชา World Problematic ซึ่งมันจะพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ของโลก ซึ่งสิ่งแวดล้อมนี่คือปัญหาหนึ่งที่เขาสอนในโรงเรียนเหตุที่สนใจหนักมากตอนหลังเนี่ย ครับ มันไม่ใช่เพราะคนได้รับผลกระทบ อืม เอาเข้าจริงๆผมรู้สึกว่าผมสะเทือนใจกับการที่สัตว์ได้รับผลกระทบ คือคนเนี่ยมันเลือกได้ ครับ ร่วมแก้ปัญหาได้ แต่สัตว์เนี่ย ครับ มีหน้าที่รอคนเข้าไปแก้ปัญหาอย่างเดียว พวกมันถึงจะรอด นั่ จาก น ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม นั่น ได้ คือที่มาของ อีกแบรนด์ห อี นึ่ ก ง แบรนด์หนึ่งที่ชื่อ Lane for Less นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ก็คือลอกเสียงมาจาก Rain Forest นั่นแหละ ใช่ครับผม แบรนด์นั้นมันมีแนวคิดการทำงานยังไงพี่ จริงๆ แล้วเนี่ยผมไม่ได้ต้องการทำแบรนด์นี้เพื่อมา CSR ครับ เพราะว่าผมเปิดแบรนด์นี้มา 2 ปีแล้ว อ่า แต่ว่าจังหวะที่จะทำเนี่ยมัน ครับ ยังไม่พร้อม ครับ เราต้องการเอาดีไซน์มาช่วยในเรื่องของการออกแบบ เพราะว่าวันนี้การออกแบบมันไม่มีกฎตายตัวแล้วว่าคุณจะใช้อะไร คุณจะไปทิศทางไหน คุณจะเป็นแบบไหน มันเป็นเรื่องของการแชร์ลิงหรือว่ามันเป็นเรื่องของ Ecosystem หรือยังไงพี่ มันหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ครับ บางงานมันอาจจะหาวิธีเอาดอกไม้ที่มาใช้จัดงานเนี่ย อ่า ไปใช้ประโยชน์ต่อ บางงานอาจจะเป็นเรื่องของการลดใช้ Fluorofoam ซึ่งมันเป็น Single Use Plastic บางงานมันอาจจะเป็นการ reuse ของบางอย่างที่เอากลับมาใช้ได้ ผมก็ยอมรับว่าเรายังไม่สามารถทำเป็น Eco Friendly ได้ 100% อืม แต่อย่างน้อยอย่างที่บอก Rain Forest คือเราต้องการที่จะลดการสร้างขยะลง ครับ แล้วก็ทำให้งาน Wedding มันเป็น Eco Friendly มากขึ้น ดูเป็นงานในอุดมคติมากเลย แต่ผมก็หวังว่าจะได้เห็นเร็วๆนี้นะพี่ ครับผม เราจะมาติดตามกันนะครับว่า Lane Forest อีกแบรนด์หนึ่งเนี่ย ครับ จะทำผลงานออกมาให้พวกเราทุกคนและผู้บ่าวสาวที่กำลังติดตามพี่โจได้เห็นผลงานนี้ในอนาคตเร็วๆนี้ ครับ นะครับเชื่อว่ามันดีกับทุกๆฝ่ายสุดท้ายครับอยากให้พี่โจฝากอะไรถึงคู่บ่าวสาวเล็กน้อย
ในการที่จะเตรียมตัวแต่งงาน มีสติ งานแต่งงานเขาอาจจะบอกว่ามันเป็นงานครั้งเดียวในชีวิตเพราะฉะนั้นงานครั้งเดียวในชีวิตบอกเลยว่ามันก็ไม่มีคู่ไหนที่จัดงานแล้วมันเพอร์เฟกต์สักคู่หรอกบนโลกใบนี้เพียงแต่เรามองไม่เห็นเลอร์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกลบความไม่เพอร์เฟกต์ได้ดีที่สุดก็คือรอยยิ้มของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันงานเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันที่คุณต้องยิ้มแล้วก็มีความสุขกับมันแล้วก็หัวเราะเหนืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในวันงานได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่าสติแตกเพราะสติแตกเนี่ยมันจะอยู่กับหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวในภาพถ่ายไปตลอดชีวิตก็วันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากครับเราได้ความรู้ดีๆนะครับแล้วก็มุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็ที่มาที่ไปของแบรนด์ Rain Forest นะครับเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับคู่บ่าวสาวที่กำลังมองหาทีมตกแต่งนะครับแต่ถ้าทีมแพนเนอร์ก็ฝากด้วยนะครับขายของช่วงขายของต้องมีหน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ